วรรณคดีลำนำป .6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 อย่าชิงสุก่อนหามไม่งามดีสรุปเนื้อหาวันแห่งสาระเป็นอีกความนำในจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ชาลีเขียนถึงผมแกละชาลีเล่าว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้เราได้อ่านวารสารรายสัปดาห์ฉบับหนึ่งคอลัมน์ของผู้เขียนท่านหนึ่งที่คุณครูจันฉายบอกว่าที่ผู้นี้ได้รับฉายาว่าตู้วรรณกรรมเคลื่อนที่เพราะเป็นผู้ที่รอบรู้ทั้งวรรณกรรมไทยและวรรณกรรมต่างประเทศและท่านจะเปิดโอกาสให้คนเขียนจดหมายไปถามเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับวรรณกรรมแล้วท่านก็จะตอบคำถามให้อย่างแจ่มแจ้งชาลีบอกผมแกละว่าเขามีเหตุผล2 ประการคือ 1. จากฉายาที่นักเขียนท่านนี้ได้รับทำให้เขานึกถึงผมแกละและพยายามหาฉายามาตั้งให้ผมแกละเพราะผมแกละก็เป็นผู้รอบรู้ในวรรณคดีเช่นกันชาลีจึงขอตั้งฉายาให้ผมแกละว่าตู้วรรณคดีเคลื่อนที่มะปรางเองฟังแล้วยังถูกใจเลย 2. นักเขียนท่านี้เชิญชวนให้คนเขียนจดหมายไปถามปัญหาท่านใช้คำพูดที่ทำให้ชาลีประทับใจมากคือการเขียนจดหมายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งทำให้ชาลีอยากเขียนจดหมายถึงผมแกละตลอดไปแต่ก็เสียดายที่เดี๋ยวนี้คนนิยมใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าการเขียนจดหมายต่อไปอาจจะไม่มีคนรู้จักก็ได้ว่าจดหมายคืออะไรชาลีบอกกับผมแกละว่าเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้เขียนจดหมายถึงผมแกละเมื่อก่อนเขาเล่นคอมอย่างหนักแต่เดี๋ยวนี้กลับเขียนจดหมายอย่างเอาจริงเอาจังมะปรางยังบอกเลยว่ายิ่งเขียนภาษาก็ยิ่งดูอาวุโสขึ้นทุกทีชาลีเล่าเรื่องความคืบหน้าของชมรมคนรักวรรณคดีในกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังว่าอ่านกี่ครั้งคนฟังก็เยอะขึ้นจะไม่ต้องไหว้วานกันแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมิ่งขวัญเป็นคนอ่านเรื่องของเธอเป็นที่ฮือฮามากเพราะปกติเธอจะเป็นคนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยแต่เวลาที่เธอนำเสนอวรรณคดีในวันนั้นทุกคนพากันแปลกใจไปตามกันเพราะเธอเล่าเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเล่าได้มิ่งขวัญกล่าวว่าเรื่องนี้สำคัญมากและน่าอายมากด้วยสำหรับผู้หญิงเพราะมีนักเรียนหญิง2-3 คนมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเธอหนึ่งในจำนวนนั้นเธอรู้จักดีด้วยแต่ขอสงวนนามนักเรียนหญิง3 คนนี้มาเข้าบ้านอยู่กันโดยลำพังเด็กๆไม่มีผู้ใหญ่ดูแลพวกเธอจึงประพฤติตัวเหลวไหลเที่ยวกลางคืนและพาผู้ชายมาค้างคืนมั่วสุมดื่มสุราเปิดเพลงเสียงดังจนดึกก็ไม่เลิกชาวบ้านจึงแจ้งตำรวจมาจัดการก็พบว่านอกจากจะดื่มสุราแล้วยังมีการเสพยาเสพติดด้วยเด็กผู้หญิงทั้ง3 คนก็เมาไม้ไม่ได้สติถูกพวกเพื่อนชายล่วงเกินทำให้ผู้ที่พบเห็นนึกสมเพชและสงสารพ่อแม่ของพวกเธอมากท้ายที่สุดทั้งหมดก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปโรงพักมิ่งขวัญสรุปหลังจากที่เธอเล่าจบว่าเรื่องที่เล่ามาอาจไม่น่าฟังแต่ก็เป็นความจริงเรื่องทำนองนี้มีเกิดขึ้นอยู่เสมอจากข่าวหนังสือพิมพ์ประจำวันและหากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเราหรือพี่น้องของเราจะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากแค่ไหนชาลีบอกกับผมแกละว่าทุกคนในที่นั้นพากันนิ่งเงียบต่างเชื่อว่าเรื่องที่มิ่งขวัญเล่านั้นเป็นเรื่องจริงแต่คิดไม่ออกว่ามันเกี่ยวอะไรกับกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังของพวกเขาส้มใจกับมะปรางก็ซุบซิบกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดซึ่งชาลีเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกเธอชุบซิบเรื่องอะไรกันแล้วมิ่งขวัญก็หยิบหนังสือเล่มบางเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเตรียมอ่านให้เพื่อนฟังมันคือสุภาษิตสอนหญิงทำให้ทุกคนนึกออกทันทีว่ามิ่งขวัญมีเหตุผลอย่างไรจึงอ่านสุภาษิตสอนหญิงหลังจากที่เล่าเรื่องน่าอับอายนั้นมิ่งขวัญยังเส้นอีกว่าเธออยากให้นักเรียนหญิงทั้ง3 คนนั้นอ่านสุภาษิตสอนหญิงบ้างเพราะหากอ่านแล้วปฏิบัติตามจะได้ไม่เกิดเรื่องเสียหายแบบนั้นแล้วมิ่งขวัญก็กลับไปอ่านหนังสือที่แต่งเป็นกลอนต่อเมื่อถอดเป็นร้อยแก้วแล้วได้ความว่าผู้ที่เกิดมาเป็นลูกผู้หญิงทุกคนต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวจะได้ไม่ถูกติฉิมนินทาเป็นสาวสวยวางเนื่องวางตัวดีก็เหมือนมณีอันมีค่าแต่ถ้าทำตัวไม่ดีก็เหมือนเพชรที่แตกร้าวไม่มีค่าไม่มีราคาจะมีก็แต่ราศีการแต่งเนื้อแต่งตัวผัดแป้งแต่งหน้าก็ให้ดูพอเหมาะพอสมพอดีพองามตระกูลไหนมีลูกดีผู้คนก็จะพากันสรรเสริญครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขลูกผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวจะทำอะไรให้คิดถึงหน้าพ่อแม่จะคบหาผู้ชายก็ให้ถึงวัยอันควรก่อนอย่าชิงสุก่อนหามเรื่องเนื้อคู่นั้นถึง
เวลาก็จะมาประมาพบเองให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินด้วยความขยันขันแข็งจะดีกว่าจะได้ไม่อับจนหยิบจับทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จตั้งอกตั้งใจทำอย่าคบเพื่อนทะเลถลายหากเหนื่อยก็ให้นอนอู่บ้านอย่าไปเที่ยวเตร่ได้ยินข่าวเล่าลือก็ต้องถามให้ถ่องแท้เสียก่อนไม่ใช่ลือไปตามเขาหมั่นดูแลรักษาข้าวของในบ้านสะสมเงินทองใช้จ่ายอย่างประหยัดอะไรไม่ควรซื้อก็อย่าไปซื้อเมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีเพราะท่านมีบุญคุณที่เลี้ยงดูเรามาจนเติบใหญ่กุศลจากการกระทำนี้จะทำให้เทวดาบนสวรรค์ทั้ง16ท่านต่างพากันสรรเสริญเจริญพรว่าเป็นยอดหญิงเลยทีเดียวชาลีเล่าว่าทุกคนที่ฟังมิ่งขวัญอ่านเหมือนถูกสะกดทั้งที่ไม่มีตัวละครและไม่มีเหตุการณ์แต่สมาชิกทุกคนก็สนใจฟังชาลีคิดว่ามิใช่เพราะเสียงของมิ่งขวัญอย่างเดียวแต่เป็นเพราะเนื้อหาสาระที่เป็นข้อคิดสอนใจด้วยต่างหากพอได้ฟังสุภาษิตสอนหญิงทำให้ชาลีนึกถึงสุภาษิตโลงโลกนิตด้วยและขณะที่มิ่งขวัญอ่านหนังสืออยู่นั้นคุณครูจันฉายก็เข้ามาสมทบด้วยอีกคนด้วยความพึงพอใจแล้วมิ่งขวัญก็อ่านต่อพอถอดเป็นร้อยแก้วแล้วได้ความว่าการจะพูดจาปราศัยกับใครก็ควรพูดให้ไพเราะไม่ขึ้นถึงขึ้นกูหรือขู่ตะคอกหากจะค้าขายก็ต้องพูดจาดีไม้ยมกจะได้ค้าขายดีมีกำไรเกิดเป็นคนจะอดหรืออิ่มก็อยู่ที่ป่าพูดดีก็มีแต่คนเมตตาจะพูดจาสิ่งใดต้องดูให้เหมาะสมกิริยามารยาทก็ต้องให้ดูสมกับเป็นหญิงด้วยไม่ใช่หญิงครึ่งชายครึ่งไม่น่าดูพอมิ่งขวัญอ่านจบทุกคนก็ปรบมือให้กราวใหญ่เมฆกับยอดซุบซิบกันว่ามิ่งขวัญดูเปลี่ยนไปเธอมีวี่แววว่าจะเป็นครูได้ในอนาคตแล้วมิ่งขวัญก็อธิบายเพิ่มเติมว่าวรรณคดีไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องสนุกเสมอไปอาจเป็นการสอนและเตือนสติก็ได้เช่นสุภาษิตสอนหญิงที่สันนิษฐานกันว่าลุนทรผู้ได้แต่งขึ้นราวสมัยรัชกาลที่3-4แต่ไม่ว่าใครจะแต่งก็ตามสิ่งสำคัญก็คือเรื่องนี้เป็นบทกลอนสุภาษิตที่สอนผู้หญิงในหลายๆเรื่องแล้วมิ่งขวัญก็ถามบรรดาผู้ฟังว่าสอนเรื่องอะไรบ้างผู้ฟังก็พากันตอบจนกลายเป็นเวทีอภิปรายไปเสียแล้วถามกันไปถามกันมาพอเป็นคำถามที่ไม่มีใครอธิบายได้เช่นชิงสุก่อนหามคืออะไรคุณครูจันฉายก็เข้ามาตอบให้ว่ามันเป็นสำนวนไทยหมายความว่าไม่ควรทำอะไรบางอย่างเมื่อยังไม่ถึงเวลาอันสมควรเขาเอามาเปรียบเทียบกับการกินผลไม้ว่าผลไม้บางชนิดต้องให้สุกก่อนจึงค่อยกินถึงจะหวานอร่อยหากยังไม่สุกแล้วไปกินรสชาติอาจจะฝาดจืดชืดไม่อร่อยได้เช่นการคบเพื่อนต่างเพศเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวปฏิบัติตนให้สมกับวัยอย่าปล่อยตัวเลยเถิดขณะที่ยังไม่ถึงวัยอันควรอย่าให้เหมือนกับเด็กผู้หญิง3 คนที่มิ่งขวัญอ่านให้ฟังในตอนนั้นเป็นข้อเตือนใจที่ดีและเป็นแนวทางสำหรับปฏิบัติตนให้เหมาะสมต่อไปชาลีบอกกับผมแกละว่าภาพเหตุการณ์ในวันนั้นณลานร่มไม้คุณครูจันฉายยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางเด็กๆมิ่งขวัญยืนยิ้มหน้าบานอยู่ข้างๆวันนี้เธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเมฆกับยอดซุบซิบกันว่านับวันยิ่งขวัญจะเหมือนคุณครูจันฉายเข้าไปทุกทีแล้วทั้งสองก็หัวเราะกันตึกคักจนคุณครูได้ยินแล้วหันมามองพวกเขาจึงหยุดสนิทเมื่อทุกคนทยอยกลับกันหมดแล้วณลานร่มไม้แห่งนี้ก็ว่างเปล่าชาลีบอกกับผมแกละว่าเขาอยากให้ลานแห่งนี้เนืองแน่นไปด้วยผู้คนทุกครั้งที่เรามาร่วมชุมนุมจัดกิจกรรมอยากให้ความรักและการเห็นคุณค่าวรรณคดีของเด็กๆแผ่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนร่มเงาสาขาของต้นว่าใหญ่แห่งนี้